สร้างสรรค์ครับมาดูรถเกียร์ครับ DC 70G นะฮะเก็บงานนะครับเก็บงานนะครับแต่บ้านรถสูงครับคันลุงนะฮะเป็นเกียร์รวมนะฮะนี้เสือค่าจะเต็มครับลองติดเลยฮะค่าจะหมดแล้วจะขายข้าวก่อนนะหมดแล้วครับผมติดเลยครับนี่สารวัตรนะฮะนี่สารวัตรกำนันนะฮะยืนรอแล้วรอตีหนูฮะไม้โคตรยาวนะครับดี70นะฮะ70Gนะครับยังไม่มิ้นไม่พัดนะฮะข้าวดินมันแห้งแล้วครับหมุนตัวดินแข็งนะฮะร้องไงเลยครับเป็นถังนะเต็มตู้นะคุม10 กระสอบนะฮะ70เลยนะ10 กระสอบที่ใส่ได้ประมาณ4 ถังแล้วก็4 ถังก็10 กระสอบก็จะมา40 ถังนะถอยเร็วมากโอ้ครับเข้าไปก้อนหนึ่งครับผ้าเม็ดใหญ่นะ